C9 เสิร์ฟถึงที่มัทฉะถึงใจแก้วเก็บความเย็นร้อนใบใหม่สวยเกินคุณนะเป็นงานแก้วทรงมินิมอลขนาด 0.5 ลิตรงานรุ่นดีไซน์มินิมอลพกพาสะดวกดื่มง่ายไปได้ทุกที่งานแก้วสีใหม่มินิมอลที่กิ่งกฎมามัทฉะลาเต้เป็นงานแก้วสีเขียวนมละมุนถูกใจสุดๆเลยค่ะเป็นงานแก้วที่ทรงสวยทรงดีโค้งนิดหน่อยจับได้ถนัดมือฝาล็อกแบบสนิทแต่เปิดง่ายยกดื่มได้ทันทีงานสีใหม่รุ่นนี้คือเป็นงานสีพื้นผิวออกด้านๆไม่เงาเวลาจับไม่ลื่นมือตัวฝาเองก็เป็นแบบฝาเกลียวหมุนปิดสนิทน้ำไม่หกเป็นงานแก้วทรงมินิมอลของ C9 ที่ทำถึงจริงๆดีไซน์ก็สวยสีละมุนตูมเก็บเย็นร้อนได้ไอน้ำไม่ก่อ